เออจบลงไปแล้วต่อไปเราจะมาทายปัญหากันนิดหนึ่งเพลงที่เปิดเป็นเพลงแรกก็คือสาวกางเกงยีนเนี่ยเดี๋ยวจะมาถามพี่น้องว่าสาวกางเกงยีนตกลงว่าสาวเกงยีนเนี่ยเอาทบทวนเพลงกำเนาะทบทวนเนื้อเพลงเนี่ยกำผมได้ฟังเมินแล้วเพลงเนี่ยได้ฟังจัดเมินละเอามาทบทวนเนื้อเพลงไหมกำเนี่ยสาวกางเกงยีน1 ปีมี300 กว่าวันนะเอาเป็นเพลงนี้ของเป็นเพลงนี้ค่ะ1 ปีถึงมี300 กว่าวันเชื่อไหมแจ่มจันทร์ทุกวันคิดถึงอนงถึงว่า1 ปีมีกว่า8,000 ชั่วโมงไม่เคยลืมเลยคิ้วโกงทุกชั่วโมงคิดถึงแจ่มจันทร์ต่อไปเป็นเนื้อเพลงเนี่ยหน้ามนถ้าเห็นคนอื่นเขาดีตลอด1 ปีพี่ขอคนดี1 วันขอให้คนดีคิดถึงพี่บ้างแจ่มจันทร์ไม่คิดถึงพี่ทุกวัน1 ปีคิดถึงวันเดียวก็พอลืมพี่หรือยังหน้ามนอ้อมแขนคนจนหน้ามนลืมแล้วสิหนอกางเกงยีนเสื้อยุพินสายสร้อยห้อยคอนาฬิกาหุ้มข้อจำได้ไหมหนอพี่ซื้อให้นงเยาว์หน้ามนคนดีสวยสดโสพินนุ่งกางเกงยีนยุพินสดสวยไม่เบาขอจับได้ไหมกางเกงยีนชุดใหม่นงเยาว์จะเพียงกางเกงของเจ้าไม่จับข้าวสาวกางเกงยีนถามว่าเพลงเนี่ยสาวกางเกงยีนตกลงว่าใครเป็นเจ้าของกางเกงยีนกันแน่อาจารย์สมัครใครเป็นเจ้าของกางเกงยีนในชื่อมันหลายคนนะกอไก่เลือกถามแล้วนะกอไก่อนงขอไข่แจมจันทร์คอควายยุพินงองูนงเยาว์จอจานถูกทุกข้อใครเป็นเจ้าของกางเกงยีนกอไก่อนงขอไข่แจมจันทร์คอควายยุพินงองูนงเยาว์จอจานถูกทุกข้อตอบมาเลย053-226-058โทรเข้ามาเลยมาแล้วสายแรกเจ้ามาแล้วเจ้านงเยาว์นี่หนอใจใหญ่เอาถูกทุกข้อเมื่อจีจานตัวจานถูกทุกข้อเนาะพี่ฮอนเนาะโอเคไปไหมแฮมเจ้านมัสการครับคำตอบสุดท้ายคือแจ่มจันทร์ครับเนาะครับนมัสการแจ่มจันทร์เนาะเป็นคนให้เอาแจ่มจันทร์แจ่มจันทร์นี่ถูกอู้ถึงจัดมือเลยแหละแจ่มจันทร์ไอ้แฮมข้อไหนแจ่มจันทร์ข้อขอไข่ไข่กอไก่อนงจอขอไข่แจ่มจันทร์คอควายยุพินงองูนงเยาว์จอจานถูกทุกข้อตกลงว่าใครเป็นเจ้าของกางเกงยีนเอาฟังเพลงเราต้องมีอันนี้ด้วยเนาะเจ้าไปครับยุพินครับผมยุพินเนาะยุพินเนาะไอ้พงเอายุพินเนาะยุพิน
เจ้าจากถิ่นอำเภอเมืองฟ้างนี่สีนี้โดยอ่างขางก็เนอะลืมโดยอ่างขางน้องนางลืมทุ่งไกลถิ่นใครจะเอาแอมแม่มีละมีตึงมีแจ่มจันทร์มียุพินแล้วก็มีกุคนใครจะต้องเฉพาะตัวแอมแม่ จัง เอางูนะ ฮะ ไอ้พงเอางองูเนาะไอ้เอกเอางองูเนาะ ครับผม เอานงยาวเนาะ ครับ ชื่อเหมือนแฟนเก่าผมอ่ะ แต่ก่อนนี่ชอบเลยว่าเพลงใดมีคำว่านงยาวนะเขาจะฮ้องได้กูเพลงอ่ะก่อนนี่แหละ ลักเมาขล้อนหนองปุ่น เดี๋ยวกันนะครับที่มาตามหาน้องรักเมากับรักน้องนงยาวอ่ะแต่ทุกวันนี้เพื่อนก็อยู่จับเชียงใหม่นะแฟนเพื่อนเป็นอาจารย์โมฟอร์ดเนี่ยแต่มาเกิดป้าเพื่อนเป็น30 ปีละ โอ้จำหน้าไม่ได้เหรอ ผมก็ใช้จำมาได้ละ ปุ่นก็เปลี่ยนแล้วหู โบถ้าไปหูจักนงเยาว์นี่นะนงเยาว์คนนี้นะโอ้ถ้าจะซื้อรางวัล1,000 บาท แต่นี่เป็นนงเยาว์ของมันแสงสุริยุโรจน์เอาจะไม่ให้ตอบแฮมมากนี่ให้ตอบอนงเลยนะ ตอนพ่อเป็นได้โทร อาจจะไม่แฮมว่าอาจจะทำเลยแล้วเนอะนี่แฮมก็ พี่พรเอราวันมาแล้วพี่พรประสาทโทรออกได้ก่อน พี่พรป่าเศร้าฟังที่ไหนก็เป็นป่าเศร้าอ่ะฟังอยู่เนาะแต่ว่าบัดโทรบัดได้ยินเนาะ แต่ว่าล่ะแกโทรได้มันมีปัญหาตลอดนะ เฉลยเนาะ ยังไอ้หนุ่ยโทรมาเนอะถ้ามาแล้วก็โทรมาเนอะ ฟังเนอะ เนอะ คนที่ตอบอนงนี่มันมีตอบนะอนงเนาะเพราะอนงมันแค่ได้คิดถึงบัดได้ มันไม่ได้ซื้อมันยิ่งอยู่กับการเก่งยีนซะเยอะนะแต่แจมจันนี่เริ่มมีละแจมจันไม่ว่าขอครูวันคิดถึงแจมจันเนาะแจมจันนี่อู้ถึง2 เตือนนะ3 เตือนนะ จ้ะ ใส่ซึ่ง3 เตือนนะแจมจันนี่อู้ถึงเตือนแล้วพอพ่อนทุกคนบอกว่า ลืมพี่ได้ยังหน้ามนต์อ้อมแขนคนจนหน้ามนต์ลืมแล้วสิหนอกางเกงยีนเสื้อยุกินสายสร้อยห้อยคอคือยุพีเนี่ยไม่ได้ซื้อกางเกงยีนไปซื้อกันแล้วก็กางเกงยีนเสื้อยุพีสายสร้อยห้อยคอก็ซื้อแต่ว่าก็ได้ไปซื้อยุพีแน่ๆเพราะว่าอย่างนาฬิกาผูกข้อจำได้ไหมหนอพี่ซื้อให้นงเยาว์อันนี้ก็เหมือนกับว่าตกลงว่าซื้อยุพินว่านงเยาว์กันแน่นะยังเป็นปัญหาอยู่พอมาข้อสุดท้ายก็หน้ามนคนดีสวยสดโสพินนุ่งกางเกงยีนยุพินสดสวยไม่เบาขอจับได้ไหมกางเกงยีนชุดไม่นงเยาว์จับเพียงกางเกงของเจ้าไม่จับขาขาวสาวกางเกงยีนเพราะฉะนั้นถ้าไผ่ตอบว่าแต่ไผ่ว่ายุพินก็ถูกนงเยาว์ก็ถูกเพราะฉะนั้นข้อนี้ยกผลประโยชน์ทุกคนไปผมคิดว่าไอ้คนนี้เป็นคนเจ้าชู้มันซื้อให้กูคนนั่นแหละซื้อให้กูคนนั่นแหละแต่มันไม่ได้ถึงอนงมาได้แจมจันมันก็คิดถึงแต่ว่ามันคงต้องซื้อแน่ที่แน่คือมาซื้อยุพินกับนงเยาว์เมื่อแต่ว่าแหม2 คนนั้นบัดรอดแน่เพราะว่านงเยาว์บอกว่าโอ้ให้ซื้อน้องไปยุ่งกับน้องแหมยุพินว่าซื้อน้องก็เป็นเรื่องน้องมันก็เลยต้องไปแห่อนงแห่แจมจันแหมเพราะฉะนั้นใครถูกใครตอบอยู่ได้ก็ถูกหมดมาเนี่ยเขาถูกหมดเลยเนอะไม่มีใครผิดเลยข้อนี้นะ
เพราะว่าเอ็มสองคนน่ะมันจะไปตัวไปซื้อให้อยู่ พี่พรจ้ะถูกทุกข้อ ถูกหมดอะทุกคนเพราะว่าทุกคนวันนี้เขาฮึ่งหมดหรอกไปกับใครตอบได้ก็ฮึ่งหมดเลยเป็นคำถามลวงมาได้ วันนี้เป็นวันที่24 สิงหาคม 2568 ถามว่าเปิ้นพระราชทานเพลิงศพของนักร้องคนใด วันนี้นะไปข่าวสดๆร้อนๆเนอะก่อนการเตือนภัยวันนี้นะคายุอย่างเหรอคากิอีกอะคากิถ้ามันเป็นคากินี่เขาบอกกลัวเนาะคายุคากินี่มาเนี่ยสัก400-500 ขาก็ไปยังอะแต่อันนี้มาได้เรื่องเลยมากำเดียวเรียบร้อยเลยอ่ะชื่อวาสกิพระชื่อวาสกิ ว่ากี้ขอเพลงน้องได้ใช่กำหนัง ก็เปิดเธอแล้วรู้ เพลงแค่รักอิสานามแล้วบัดน้ำดี กำมลเพลงแก่นคูณน่ะ เพลงเดี๋ยวนี้นะเพลงนี้เป็นเดี๋ยวนี้นะ ปอบ่ต้องมาประท้วงแล้วเปิดมนเพลงแก่นคูณ นี่ยายพรเหรอ ฟัง ยายพรกับคุณแข่งกันคุณก็ออกแล้วหรอให้รับไปก็ เปิดบอกฟังนะกะมาไปฟังที่อื่นนะกะประท้วงบ่เดียวบ่ได้ผลแล้วล่ะ วันนี้พระราชทานเพลิงศพใครกอไวยพจน์ขอไข่เพลินงอคอควายผ่องศรีงองูสอนเพชร ตอบ วันนี้ วันนี้ย้ายตอบทองสีเลยเลย ผ่องศรีเนาะโอเคอันนี้ทานไปแล้วถูกปะเพราะว่าคุณหูกับมดเนาะไม่ให้ผ่องศรีอายุพ้นพระราชทานเพลิงศพนี้ก็ขอให้ดวงวิญญาณของแม่ผ่องศรีเนอะได้ไปสู่สวงสวรรค์ชั้นฟ้าไปเป็นเทพธิดาเป็นนางอัปสรนางอัปสราไปฮ้องเพลงกับเทวบุตรเทวดาเท้าสกาอินเทวนาถฟังกันแล้วกันเนอะกับแม่ผ่องศรีวรนุชก็ถามแห่งคำว่ายาขอบหรือว่าจาขอบผู้แต่งเพลงผู้แต่งนวนิยายเนาะผู้ชนะ10 ทิศมีชื่อแต่ว่าอย่างจายาขอบหรือว่าจาขอบนี่นะผู้แต่งผู้ชนะ10 ทิศมีชื่อจริงว่าอะไร จาคอบวัดสหินพระจาคอบก็วัดสหิน อะไรนะ พระจาคอบ จาขอบ ที่วัดสหิน มันคืออะไรอย่างเป็นฝรั่งภาพฝรั่ง ถามว่ายาขอบเนี่ยชื่อแต่ชื่ออย่างกอไก่กุหลาบสายประดิษฐ์ขอไข่โชดแพร่พันธุ์คอควายคึกฤทธิ์ปราโมทงองูสุวัตวรดีโลกยาขอบหรือว่าจาขอบเนี่ย ผู้ชนะ10 ทิศเป็นคนแต่งนะยาขอบนี่ผู้บอกว่าเป็นคนแป้นี่เป็นคนแป้บ้านเราเนี่ยคนเมืองนะชื่อแท้เพื่อชื่ออย่างกอไก่กุหลาบสายประดิษฐ์ขอไข่โชดแพร่พันธุ์คอควายคึกฤทธิ์ปราโมทงองูสุวัตวรดีโลกเลยไปเกิ่งเลยนะเอาวันขอไข่เจ้าไปเจอต้องอันอื่นแฮมก็มา053-226-058เจ้านมัสการครับคำตอบสุดท้ายคือสุวัตวรดีโลกครับนมัสการครับ ไปคือไม่แฮมมาก พ่ององูกันนั่นสุวัตงองูแต่ไม่จะต้องแฮมมาเหลืออยู่เจ้าเหลือกอไก่ลาโชดคึกฤทธิ์สุวัตจะตอบซ้ำกันก็ได้ไม่มีปัญหาเจ้า
เกี่ยวขอไข่ไปแล้ว วันนี้รับออกไปแล้วกันนี่แล้วกัน ฮัลโหลที่พอนอน จ้า ก็ไก่ก็ ไก่เนาะแล้วกุหลาบเนาะกุหลาบสายประดิษฐ์เนาะโอเค นับก็ไก่เนอะ โอเค แยกย้ายกันเนอะแยกย้ายกันมันถึงถูก เอาอันนี้ให้ทราบไปก่อนก็กอไก่นะครับ ก็กายยมพงษ์ โอ้ มันได้ยินเสียงเลย คือจานสมัครประชาภัยเนี่ย แล้วก็ถ้าประ ลูก ชา ไม่ได้จะสมัครแล้ว ก็อาจารย์ อั นั่ น นละ พักหายไปเลย ไอ้พอกอไก่แล้วต่อไปแหมเอามาไม่ใช่เฉลยละโอ้มันเดึกละ บ่ต้องคาดเตื้อเพราะว่ามันไม่ได้เอามา มัน ฝาก มีไฟมาสายนี้เอามาแล้วก็ต้องเครื่องรีดกันเครื่องรีดแต่ก่อนก็มาอยู่บ้านเขาเนี่ยก่อนอ่ะ จ้าพี่ก่อน นี่ไผ พี่ก่อน จ้า อ๋อพี่กรณ์เนาะ จ้า พี่กรณ์ไม่พี่กรณ์ จอนนครหลวง ก็กาย ข้อไหน ก็ไก่ ขอ ไปนะ อ้าวต่อไปอันนี้เราจะเฉลยแล้วนะยาขอบ หรือว่าจาขอบ ผู้แต่งนิยายผู้ชนะสิทธิอันลือลั่นเนาะเป็นคนจังหวัดแพร่นะชื่อจริงของเพื่อนก็คือ โชติแพร่พันธุ์อยู่ในวังไว้เนอะนะแล้วก็เนี่ยเด็กชายโชติแพร่พันธุ์นี่นะเรียนอยู่ชั้นป .2 อ่ะอาจารย์สมัครเคยได้ยินไหมมีครูถามว่านายโชติแพร่พันธุ์ธรรมะคืออะไรอ่ะครูก็ว่า โชติแพร่พันธุ์ตอบว่าจะได้เด็กชายโชติแพร่พันธุ์ตอบว่าได้ครูบอกเด็กชายโชติแพร่พันธุ์ตอบว่าธรรมะคือคุณากร ด้วยเลย ครูเอาแป้งครูเอาแป้งอันลบกระดานซึ่งมางอนใส่งอน แล้วก็ได้ออกโรงเรียนนะ ตอนหลังมาก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่าครูอย่างมาซึ่งตึงอันน้ำเหลือคำตอบคือถูกแล้วผมว่าก็ผลว่าธรรมะคือคุณากรนั่นหรอ นี่คือโชติแพร่พันธุ์เนาะ ขอไข่ถูกเนาะ ขอใครถูกต้องต่อไปมาเรื่องการบ้านการเมียงห้องถามว่า นายกรัฐมนตรีคนใดที่ถึงแก่อสัญญกรรมหรือว่าตายนะในขณะที่ยังดำรงตำแหน่งยังเป็นนายกเราตายอ่ะนายกคนใดที่ถึงแก่อสัญญกรรมในขณะที่ดำรงตำแหน่งนายกอยู่กอไก่สลิดขอไข่เกรียงศักดิ์คอควายปรีดีขององูบรรหารจอจานผิดหมด สลิดเกียงศักดิ์ปรีดีบรรหารผิดหมดจะเอาข้อใดนายกรัฐมนตรีที่ตายในตำแหน่งตาย เจ้า เจ้าตอบเลยเจ้า นมัสการครับการตอบสุดท้ายคือนายบรรหารศิลปะอาชาครับเนาะครับนมัสการครับ เจ้า ในบรรหารเนาะบรรหารบุรีใครจะตอบเพลงมุกครับผม
ครับผิดหมดครับผม ผิดหมดเนาะ ครับ นี่ไอเอกเนาะ ไอ้คงครับ ผมกะผมกะไอผมผิดหมดเลยเนาะโอ้ไอผมผิดหมดนี่ว่าข้อผิดหมดนี่ว่า มีกะจอจานผิดหมดอ่ะกอไก่สลีขอไก่เกียงศักดิ์คอควายปรีดีงองูปัญหารจอจานผิดหมดใครจะตอบแหม เดี๋ยวก็ไก่เจ้าพี่พรเอราวัณ กอไก่เนาะ เจ้า ใครจะเอาแหมคนอื่นแหมมาก นึกร้อยนึกหายไปไหนนี่ โอ้ยนึงนี่มันปีแล้วนะนึกอ่ะ ที่การอาจารย์พลสฤษดิ์จ้ะ ไอ้พอเอากอไก่เนาะก่อนเอากอไก่เนาะโอเคเฉลยละเกียงศักดิ์นี่ตายหลังจากพ้นตำแหน่งไปแล้วปีดีก็เช่นกันครับไม่ได้ตายในประเทศไทยเหลือก็กระดูกยังเข้ามาไม่ได้เนอะน้องยงเนี่ยปัญหานี้ก็ตายหลังจากที่พ้นตำแหน่งไปแล้วส่วนสฤษดิ์ธนรัตน์คือตายเมื่อปี 2506นะบางคนก็ว่าตายคาอกแต่แน่ๆคือยังอยู่ในตำแหน่งข้อกอไก่ถูกสฤษดิ์ธนรัตน์ตายในตำแหน่งนอกนั้นตายหลังหมดอ่ะ ใส่พี่ถ้าจะน้อยอยู่ ตัว206บ่ได้เกิดแล้วไม่ได้เกิดเจ้าไม่พอปีใหม่ไปเกิดอีกเจ้าไปเกิด207บ่ได้เกิดเจ้าต่อไปเป็นเรื่องของนักมวยเป็นเรื่องของนักมวยนักชกบันได3ขั้นชก3เทื่อได้เป็นแชมป์โลกคือใครกอไก่โผลกิ่งเพชรขอไข่ชาติชายเชี่ยวน้อยกอควายเวนิชบขสงองูแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ในชกบันได3ขั้นคือใครกอไก่โผลคอควายชาติชายขอไข่ชาติชายคอควายเวนิชงองูแสนศักดิ์วันนี้ง่ายมาก นมัสการครับการตัดสุดท้ายคือแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับไอ้หมัดสากเหล็กครับเนาะครับนมัสการครับ ใครจะตอบคุณแหม ทันแท้ จ้าพี่กรณ์จ้าพี่กรณ์ก็ตอบแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์จ้ะ นั่นคือเอกมุสลิมเนาะ หมูนี่เขาฮกพี่ปังพอที่จะโหอยู่ก็แฮ มีใครตอบแหมหมอมีใครตอบแหม นาลีอยู่ตั้งได้ นี่ง่ายนิดเดียวเนาะ แล้วพี่กรณ์ จ้า ก็ตอบแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ เพราะฉะนั้นเฉลยเลยก็ถูกต้องเนาะถ้าจะไม่ให้2 3ใส่ก็ไม่หมดละมันมีใครตอบผิดแน่ข้อนี้ก็เป็นนักมวยคนเดียวนะครับแสนศักดิ์มุสลิมเนี่ยตีแค่3เตื้อเกินโปรจากการตีมวยไทยการตีมวยไทยพวกก็ไม่ใช่ระดับธรรมดานะเป็นมวยเงินแสนแนวแน่เนี่ยเป็นมวยตีระดับวิชาน้อยพุทธล้อเล็กแล้วก็แม้แต่ไปก็มวยสารปีเขาเนี่ยก็เคยตีครับตีอย่างพี่วรรณรงค์พีระมิดเนี่ยวรรณรงค์พีระมิดยังรู้จักกันอยู่เนี่ยอยู่ที่สารปีเนี่ยไอ้น้องเพิ่นเป็นอันสจตะก่อนแล้วก็ตี3เทื่อได้เป็นแชมป์โลกเลยมีคนเดียวในโลกนี้ด้วยซ้ำไปโดยฝีมือของหัวแตงโมนี่อาจารย์
อาจารย์สมัครรู้จักไหมหัวแตงโมอ่ะ เจ้า รู้จักไหมคนที่สร้างแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์เนี่ยเป็นคนลำปางเนี่ย เป็นคนลำปางฉายาว่าหัวแตงโม ชื่อของแกก็คือเทียมบุญอินทรบุตรเนี่ยเป็นคนสร้างแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์เนี่ยแต่แสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ที่อยู่ในค่ายเมืองสุรินทร์ของสนองรักวานิชยักษ์หลักเนี่ยแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ก็เลยเป็นนักมวยคนเดียวของโลกที่ตี3 เตี้ยได้เป็นแชมป์โลกจากนั้นมาหาใครไม่ได้อีกแล้ว ต่อไปไงเขาเลือกการเมืองของกรรมเพิ่นว่าเป็นฝ่ายค้านแล้วอดอยากปากแห้งเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นประโยคหรือว่าวลีอมตะเนาะอดอยากปากแห้งเป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้งนี่ไผ่เป็นคนอู้เนี่ยเป็นคำอู้ของไผ่เป็นฝ่ายค้านแล้วอดอยากปากแห้งเนี่ยคือคำอู้ของไผ่ที่เป็นอมตะเลยนะกอไก่ชวนหลีกภัยขอไข่บรรหารศิลปะอาชาขอควายชวลิตยงจะยุทธงองูอานันต์ปัญญารชุนเป็นคำอู้ของว่าเป็นฝ่ายค้านแล้วอดอยากปากแห้งเป็นอู้คำอู้ของไผ่ชวนบรรหารชวลิตอานันต์มาเลยเดาอย่าเดาว่าเป็นชวน หมายว่าไปชวนเนาะเอาไปมาจะเอาแหมมา ครับผมครับ นายทหารร่วมใจนายบรรหารครับผม ไอ้พวกเนาะ ครับ ไอ้พวกตัวปัญหาเนาะ ไอ้พง นี่ไข่แหม เจ้า พี่กรณ์จ้ะพี่กรณ์ก็เอาบรรหารจ้ะ ปัญหาเนาะ บรรหาร อย่างมีใครตอบให้ไหม3 คนละ4 คน3 คนจะมีใครตอบแหม แฟนพัดแท้ไหมยัง ฮัลโหลพี่เอาบรรหารบรรหาร ที่คนเอกวันเอาปัญหากันเนาะ เจ้า ปัญหาศิลปะแจ่มใสปัญหาศิลปะแจ่มใส เจ้าน มัสการครับการตอบสุดท้ายคือคุณชวนหลีกภัยครับเนาะนมัสการครับ นี่ชวนหลีกภัยเนาะเฉลยได้ละชวนหลีกภัยนี่ฉายาชวนเชื่องช้ายังไม่ได้รับรายงานเนาะนี่โกนแอบน้ำผึ้งชาวลิตยงใจยุทธนี่จิ๋วหวานเจี๊ยบส่วนอานันต์นี่ยังจะถามต่อไปอยู่ปันตะอื่นก็อานันต์นี่ผู้ดีรัตนโกสินทร์เพราะฉะนั้นคนที่ผู้กำนี้ก็คือบรรหารศิลปะอาชาอดีตนายกรัฐมนตรีที่อยู่พรรคหัวหน้าพรรคชาติไทยในสมัยนั้นน่ะก่อนจะถูกยุบเพื่อนเป็นฝ่ายค้านแล้วบอกโอ้มาได้เป็นฝ่ายค้านแล้วมันอดอยากปากแห้งโอ้บรรหารศิลปะอาชานี่นะครับมีเรื่องมีราวนักสุดท้ายนะครับโดนเขาเรียกว่าคุดเรื่องบรรพบุรุษมีนายชำนิศักดิ์พิเศษตอนนั้นเป็นฝ่ายค้านนะตอนนั้นเป็นฝ่ายบริหารเป็นรัฐบาลเป็นนายกโจมตีเรื่องสัญชาติว่าเป็นคุดแม่ที่ไหนไม่รู้แต่ใจกระดาษ
ผ่นเดียวแผ่นเดียวน่ะนะครับเลยปัญหากับว่าเจ้าเนี้ยใดโดนโจมตีนะแต่ก่อนนี้คนในพรรคประชาธิปัตย์นี่มันอู้เก่งเนาะอย่างมามีคนเชื่อหมดคอยต่างหมดได้ทีของพลเอกชวลิตกับสนอเทียนทองสนอเทียนทองนี่เคยเป็นเลขาอยู่พรรคชาติไทยมาก่อนหวังว่าจะได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแต่ปัญหากับมือซะเตื้อ ก็เลยย้ายไปอยู่พรรคความหวังใหม่กับผู้ใหญ่จิ๋วนะตอนนี้นะแต่ตอนนั้นนี่ยังอยู่ในพรรคชาติไทยอยู่นะตอนนั้นนะยังไม่ได้ย้ายพรรคเนี่ยแต่ก็เก็บความแค้นไว้เพราะฉะนั้นพอได้โอกาสนี้ปุ๊บนี่ได้โอกาสนี้ปุ๊บก็เลยมีการบีบปัญหาให้ลาออกเพื่อจะให้ชวลิตเป็นนายกต่อมันสนอกว่ากูได้เป็นแล้วเฮ้ยกับเนี่ยรัฐมนตรีมหาดไทยไปหมดแล้วไปไม่แน่ๆตอนนั้นนี่เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคนที่ใช้คำว่ายาบ้าคนแรกก็คือสนอกเทียนทองเปลี่ยนจากคำว่ายาม้าเนี่ยมาเป็นยาบ้าก็คือสนอกเทียนทองเป็นคนว่าไว้จากนั้นนะครับเปิดเลยเพราะว่ามังกรตึ้งเป็นว่าเป็นผู้มีชั้นเชิงมันหายกับตกลงว่าเดี๋ยวผมจะลาออกขอให้ท่านทั้งหลายยกมือผมก่อน ยกมือผมก็พ่อพี่ไปไว้วางใจหรอกยกมือผมก่อนแล้วผมจะแล้วผมจะลาออกแล้วจะให้ท่านพลเอกจิ๋วขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีปรากฏว่ามูนั้นเชื่อบรรหารเชื่อบรรหารยกมือบรรหารคะแนนท่วมท้นหวังว่าชวลิตจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีแต่ปรากฏว่าพอยกมือผ่านเรียบร้อยแล้วปัญหายกสภาทันทีโดนจุโดนหลอกกันแม่ก็เลยเขาว่ามังกรตึ้งไม่ใช่ธรรมดาแซ่เบ้นะแซ่เบ้ศิลปะอาชาแซ่เบ้คือแม่เนาะต้องโดนปัญหาจุแต่ว่าสุดท้ายแล้วชวลิตก็สามารถได้เป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วก็สนอเทียนทองก็ได้เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยต่อจากบรรหารเนี่ยมานะเกิดจากต่อสู้กันและรอบใหม่เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคความหวังใหม่เนี่ยเต้าเดียวกันเลยได้คะแนนเต้าเดียวกันเลยได้125แล้วได้23เต้ากันเหลือการเลือกตั้งแห่ง2เขตที่ปทุมธานีตอนนั้นตระกูลหานสวัสดิ์นี่เป็นคนครองนะครับที่ปทุมธานีหมดหรอกปรากฏว่าคะแนนเต้ากันวันนั้นชวนหลีกภัยฟังออกมาประกาศเจ็ดก่อนว่าถ้าสู้กันไปถ้าแพ้ก็จะยอมเป็นฝ่ายค้านมันให้กินแหนงได้ขนาดเพราะอย่างปัญหาเป็นรักษาการนายกเป็นรักษาการรัฐมนตรีมหาดไทยไปเยี่ยมที่อย่างว่าปทุมธานีตอนนั้นยังเป็นสสของพรรคชาติไทยอยู่นะตอนนั้นปรากฏว่าไฟดับครับไฟดับปุ๊บขึ้นมากลายแฮม2คนกลายเป็นเสียงของพรรคความหวังใหม่ ไฟดับความหวังใหม่ก็เลยชนะพรรคประชาธิปัตย์ไป125กับ123ตั้งแต่วันนั้นไปต้นมาเลือกตั้งต่อมาพรรคประชาธิปัตย์ก็บ่เคยชนะไปเห็นเลยกลายเป็นพรรคที่การต่อสู้ทางการเมืองตลอดมาตั้งแต่นั้นมาเป็นต้นมาในชวนหลีกภัยนี่กินแหนงได้ขนาดนี่คือบรรหารศิลปะอาชาผู้ได้ฉายาว่านะครับมังกรตึ้งเสี่ยวแหนเนื่องจากว่าเป็นเจ้าของวลีเป็นฝ่ายค้านแล้วอดอยากปากแห้งก็ได้เวลาละเดี๋ยวกูว่าเดี๋ยวเน้นรักจะบึ้งบ้างมาก็จะลำบากอยู่ในจัดรายการละก็เคยขอกราบนมัสการขอบพระคุณนะครับท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจนะครับผู้ในวยการสถานี 104.50 เมกะเฮิรตซ์แล้วก็นะครับผู้เจ้าอาวาสวัดฝ่ายหิน
กราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์พระครูบดิกาสมัครยานะสีโลนะครับ เทิดพรพ่ออาจารย์ ครับขอบพระคุณพี่พิสมัยสุริโยดอนเนอร์ เจ้า อ่าแล้วก็ขอบพระคุณกราบนมัสการขอบคุณอาจารย์นิรักษ์เนอร์ ครับพ่อนัน ขอบพระคุณทุกเสียงทุกสายที่โทรมาร่วมสนุกนะครับจะไปกึดอย่างนั้นถูกกว่าถูกก็เป็นเรื่องมาเกี่ยวละนะครับแล้วก็ผู้ฟังทั้งบ้านทุกคนทุกท่านเนอะขอให้รับดีฝันดี มีโชคมีใจเหมือนกันทุกคนทุกท่านกราบนมัสการและก็กราบสวัสดีครับ เจ้าขอบคุณพ่ออาจารย์พ่อนาน7 สีเนาะ ตอนนี้อาจารย์เอารักก็มาแล้วหนึ่ง โทรมาเบอร์นี้นั่นแต่มดลาแบตลากยาวโมเมน รอกำเนิดตัวปีตอนนะพิสมัยเนาะอาจารย์สำเร็จเอารักก็มาแล้วเนาะลุงหน่วยลา ลุงหนุ่ยเดียวจบอ่ะก็เดี๋ยวก็ไปรับลุงหนุ่ยไฟดับประหารอย่างนี้หรอกแต่ว่ามีแบตอยู่มีแบตเตอรี่อยู่ก็คงจะตอนนี้น่ะแล้วก่อน ครับ ก็ไปรับเนาะ ปีมีประชาสัมพันธ์ก่อน มีประชาสัมพันธ์ก็เหมือนตะวันเนาะ เอาปีว่า ก็ใกล้จะถึงพระป่าสามัคคีของวัดดอนตัน วันที่1 พฤศจิกายนนะเจ้าเป็นวันเสาร์เนอะคุณผู้ฟังใครจะให้จะหอมทรายล้างนะเจ้าหมู่เฮานี่ฮับทรายล้างกันนะเจ้าตารางเมตรละ300นะเจ้าก็มีคุณผู้ฟังที่หอมมาแล้วก็มีไอ้บุญส่งเจ้า 1,000 แล้วก็พี่นานเจสี3 เมตร 900นะเจ้าแล้วก็อาจารย์สมัคร999เนาะนี่โอนมาแล้วนะเจ้าต่อไปเป็นพี่พรเอราวัณอันนี้2 มื้อละแล้วเปิ้นบอกว่าจะหอมมาแหมเมียกะเจ้าวันนั้นก็จะหอมแหมแล้วอันนี้ฮื้อมา600เนาะ2 เมตรนะเจ้าแล้วก็ต่อไปเป็นไอ้หนุ่ยเจ้า2 เมตรเหมือนกัน600เจ้าทำไม2 เมตร600เจ้าพี่กร2 เมตร600เจ้าแล้วก็ตุ๊พี่หนุ่ม2 เมตร600เจ้าแล้วก็กุโยก็ไม่แน่ใจนะอันนี้ว่าแม่นมาแม่นที่เป็นอูตัวนี้นะเราก็ไม่แน่ใจก็จะเอา2 เมตรเหมือนกันตู้ลงโต1 เมตรเจ้า300ตู้ตะวัน1 เมตร300เจ้าพี่พรเจ้า1 เมตร300เจ้าแม่น้องใหม่1 เมตร300แม่นี่จ่ายตังค์มาละเจ้าพี่พรจ่ายตังค์มาละแล้วก็อาจารย์สมัคร
จ่ายตังค์มาแล้วเนาะเดี๋ยวไปโกดเตื้อเดี๋ยวเดือนหน้าได้จะไปโกดเจ้าไอ้จะให้จะหอมก็ได้เหมือนกันยังตันอยู่เจ้ายังมีเวลาอยู่นะเจ้าจะมาหอมที่บ้านก็ได้เจ้าเนาะมาวันนั้นเลยนะเจ้าทีมงานธรรมะคลายเครียดเราจะไปเป็นทีมนะเจ้ามีการถ่ายทอดสดไปเนอะโดยอาจารย์เฮานำทีมมานะเจ้าแล้วก็อาจารย์สมัครก็จะมาตุหนุ่มนะเจ้าตุตะวันนะเจ้าตุลุงโตนะเจ้าก็คงจะหลายท่านหลายคนอยู่เน้นน้อยตัวเนาะเน้นน้อยมันหลายคนอยู่ยากมากก็มากกันแล้วกันต้องมาห้ามอย่างน้อยเราก็เอาวันเข้าฟรีคืนเนาะเนาะจะสมัครเนาะ เจ้า ว่าจะเอาข้าวมาให้หรอกเราไข้หัวกูชอบเจ้าก็น่าจะเดิมไผ่ละนามอยู่เนี่ยต่อไปเฮือเนนเนาะเจ้านิทานเจ้า ครับ ก่อนอื่นก็กราบไหว้สาท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจนะครับผมกราบนมัสการท่านอาจารย์ท่านพระครูใบดิกาสมัครยานสีโลครับผม ครับผม แล้วก็สวัสดีโยมพี่พิสมัยผู้ดำเนินรายการ เจ้ามัสการ ลุย เจ้า เนอร์ลุงลุยเทนเนอร์แล้วก็สถาญาติโยมเจริญปอนคณะสถาญาติโยมสถาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านวันนี้ก็มาละตะกี้นี่สายมันหลุดไปตะกี้นะสายมันหลุดไปอยู่ๆขึ้นมันหายตะกี้คนจริงฟังอยู่แล้วขึ้นมันหายขึ้นหายไปหน้าซื่อ บอกว่ามันเป็นเพราะอะไรอย่างขอสุมาภัยสถาญาติโยมเนอะในช่วงนี้เข้าเขตเดือน12เหนือเข้ามาละวันนี้ขึ้นมานี่1ค่ำออกมานี่1ค่ำจ้างเกี่ยวขึ้นสู่หงคำเนอะวันนี้ทำการมงคลเหมาะวันพุธนี้ฟังทำกลางป่าจ้าวันพุธนี้บัดดีเนอะปุ้นมันจะไปได้วันอังคารปุ้นเนอะล้างมือท่าคอยกินวันนี้เป็นวันที่สบายที่สุดล้างมือก็เข้าหาขันเข้าเลยวันนี้นะจะเป็นวันที่โอ้สบายบ่มีอย่างเต้าละเดือน12นี้จะรีดหินหอยที่ทางเหนือล้านนาเฮาจะนิยมก็คือสลากกระพัดสลากกระพัดมันจะมีอาการตานสลากกระพัดหลายๆที่แต่โดยปีนี้ก็คงอย่างว่านะปีนี้ก็คงจะหยุดกันไปหลายวัดหลายวาทีเดียวเพราะว่าเศรษฐกิจแล้วก็พืชผลต่างๆบ่มีราคาโดยเฉพาะมะม่วงมะลำไยอันนี้หันใจกันแต้ๆเลยว่ามะม่วงมะลำไยมะม่วงกิโลบาทสถาญาติโยม โอ้ถูกแต่ถูกว่าม ะม่วงกิโลบาทนะโยมปี้ก็เต้าก็ว่าเขาไปซ่อซื้อกิโลไอ้มะม่วงตะลับแนกมะม่วงปากหูงซ่อเอาต้นมาเนี่ยกิโลบาทปีนี้บอกซึ่งบอกเคยมีเลยว่ามะม่วงบอกว่าจะเป็นพันธุ์อย่างต่างๆเนี่ยบอกว่ามหาชนกก็ดีทองดำก็ยิ่งทองดำปีนี้เนาะเขียวมรกตพอมีราคาเลยสักบาทพอมีไผซื้อพอมีไผขาย
โลนบ่ ลายกับ ลายกับขนาดปีนี้นะแต่พวกมหาชนกพวกกิมหงอาทูเนี่ยหน่วยบ่ใช่น้อยๆนะหน่วยนึงเป็นกิโลก็มีหน่วยนึงเกือบกิโลเนี่ยกลับมากิโลบาทบ่มีราคาลำไยกิโลบาทสถานญาติโยมอันนี้ขนาดว่าเป็นเบอร์บีเนาะเบอร์บีนะเบอร์เอ5 บาทไอ้2A 5 บาทสุมาเด้อเอเดียว3 บาทตุกในปีนี้เฮ้นี่จะดีเมื่อกลัวนี่นี่12 บาทก่อนเลิกนี่มันบ่มีเลยพี่ที่3 บาทเอนะ5 บาทเปื่อนปีแต่รับใหญ่เขาโนใหญ่แต่เลิกพี่ก็ซื้อเขาจะเบาสตางค์เนี่ยกะเอาคนดูเขาเนาะว่าเขาก็ขึ้นเพราะว่าได้กิโล12 บาทเนี่ยรู้ถ้ามัน12กันว่าถือว่าดีที่สุดอยู่ตังปูนถ้าดูมันเลี้ยนกันขนาดนะเต้าคนเดียวหมดตัวใหญ่เพราะถ้าละเปลือกมันหนาอย่าตังเจียวใหม่ตังละปูนเขาเนี่ยโอ้ปีนี้ซบเซาขนาดเรื่องลำไยเรื่องบ่ม่วงปีนี้ยังไปห้องนั่นมาไปห้องสชโอ้ซึ่งเป็นประวัติการเลยซึ่งบ่เคยพบเลยว่าลำไยกับบ่ม่วงจะถูกโดยเฉพาะปีนี้ก็สลักกระพัดเนี่ยก็คงจะยุบกันไปหลายวัดทีเดียวเพราะว่าพืชผลมันบ่ได้ราคาดูจะบ้านนี่เนาะครับที่ว่าที่นะต้องหับแต่เลยต้องหับแต่ที่เนี่ยที่มาอู้กันตะกี้เนี่ยอู้ถึงว่าสลักกระพัดที่ว่าเนี่ยสลักกระพัดนี้มันจะเปลืองก็คือเส้นน้อยที่เฮาตานหายากต่างหลายเส้นน้อยตานหาคนหายเส้นน้อยเนี่ยเส้นน้อยเนี่ยเจติตานังเนี่ยมันจะโอ้โหอย่างที่ว่าอาตมาอู้ไปตะวาเมื่อค่ำเนาะจำไม่ได้ว่าอู้ตะวาเมื่อค่ำหรือว่าเมื่อเจ้านี่แหละที่ว่าจะตานหาคนหนึ่งก็ยังคนหนึ่งตานหาอุ้ยตานหาป่อก็ยังแม่ตานหาแม่ก็ยังอุ้ยคนใดก็ใครตานเส้นน้อยเนี่ยมันจะจ่ายเส้นกันนักมันจะได้ใส่ครัวอย่างต่างๆตั้งแต่พริกแต่เกลือขึ้นฉะนั้นในการที่สลักกระพัดอย่างปีนี้นี่ถ้าวัดใดบ้านใดเปิ่นพืชผลเปิ่นราคาดีก็ถือว่าไปได้แต่บ้านใดถ้าไปเจออย่างเขตป่าซางเวียงหลงล่องบ้านอาตมานี่นะตายปีนี้ตายอย่างเดียวเนาะไอ้พงเนาะตายอย่างเดียวปีนี้ปีนี้ตายแน่ๆโอ้ยบ่เคยพบนะวันนี้จะเอานิทานในเรื่องของอานิสงส์สลักกระพัดวันนี้เอา2 ตำราเนาะ2 ตำราแต่นางยักษินีบ่เล่าละเพราะว่านางยักษินีนี่จะเล่าไปเจือละ นางยักษินีนี่สถานญาติโยมจะเบื่อเพราะว่าเล่าไปกูปีเนาะปอก่อนเรื่องนางยักษินีนี่เอาเรื่องละอ่อนเลี้ยงควายดีกว่าละอ่อนเลี้ยงควายอันนี้ก็เดิมทีเนี่ยสลักกระพัดเนี่ยมันเกิดปุ้น
มาจากเมืองพาราณสี มาจากสมัยเมืองพาราณสีปุ่นนะอินเดียปุ่นนะคือสมัยแต่ก่อนเปิ้ลก็เลี้ยงควายหลอนเลี้ยงควายมันก็มีอย่างบ้านเฮานั่นเนาะถึงแม้ว่าจะอยู่ต่างที่ต่างๆก็วิถีชีวิตก็คือหลอนเลี้ยงควายก็แจ้งมาก็ได้ห่อข้าวเหียได้ห่อข้าวอย่าไปหน้าไปเลี้ยงควายต่ำ ต่งต่ำนาต่ำป่าอย่างต่างๆเนาะอันนี้เอามาอู้กัน เรื่องอานิสงส์สลากพัดเนี่ยมันก็มีเรื่องเล่าเนี่ยว่ามีละอ่อนเลี้ยงควายกลุ่มหนึ่งละอ่อนเลี้ยงควายกลุ่มเนี่ยป้ากันไปเลี้ยงควายแจ้งมาก็ได้ห่อเข้าไปไล่ควายไปเป็นหมู่เอาอันกระดิ่งใส่ควายเหรอเอาหอกใส่ควายเหรอเนี่ยกิ้งกองแล้วเลี้ยงควายแล้วควายหมู่งัวหมู่นี่นะสถานญาติโยมควายหมู่งัวหมู่นี่มันหูกรรมของมันลูกแล้วมันเปิ้นตั้งชื่อมันไว้เหรองัวหมู่ควายหมู่นี่ถ้าพ้องตัวใดตัวใดแตกแถวไล่มันหูชื่อมันลูกเอิ้นชื่อมันมากับจุดละขออภัยเนอะเนี่ยถ้าดึกมาเสียงมันจะเป็นอย่างเงี้ย กับอายเนี่ยมันบ่หายขาดอาตมาก็โจรปัญญาละเรื่องอายนี่นะถ้าดึกมามันจะยุ่งละขันคอยิบเอาอันใดก็ได้ ละอ่อนเลี้ยงควายหมูนี่กับปลากันเล่นกันสมัยก่อนเนาะเล่นปั้นลูกโกงแกปั้นหูบนั้นหูบนี้ มีวันหนึ่งก็มีพระธุดงค์หลายรูปอยู่เปิ้นเดินธุดงค์ผ่านมาพอดีช่วงในตอนนั้นเนี่ยเวลาใกล้จะเพลใกล้จะถึงเวลาเพลละอ่อนมูนี่ได้หันตู้เจ้าได้หันพระธุดงค์ก็ดีใจก็ปากันเข้าไปขอนิมนต์นิมนต์มาที่ตูบน้อยนี่เนาะติกระตอบที่ตูบน้อยกลางโต่งเมื่อตู้เจ้ามาพร้อมกันละอ่อนมูนี่ก็ถามว่าท่านตู้ลุงนี่เนาะในตามบ้านนอกเขานี่นะตู้ลุงฉันเข้าละกายเนาะ เขาก็ถามด้วยความซื่อของละอ่อนนะตู้เจ้าตั้งหลายก็บอกว่าอาตมายังบ่ได้ฉันสักอย่างเตือโยมเหยเดินทางมาเนี่ยประเดี๋ยวนี้พอจะเพลนละแล้วมีอะไรอย่างก็นี่มีอะไรอย่างฉันก็ยังบ่มีเตื้อตู้เจ้าตั้งหลายก็ตอบทีนี้ละอ่อนตั้งหลายก็มีใจไข่ตาลมีใจไข่ตาลให้จะเอาปลาปิ้งตาล ให้จะเอาปลาปิ้งตาลปากินแล้ววันนั้นนะยอมอดเข้าดีกว่าเพื่อจะตาลกับตู้เจ้าให้จะเอาปลาปิ้งตาลเฮ้ยให้จะเอากินทอดตาลเนาะได้กันน้ำพริกกะแดงอู้กันไปกับคนใดก็ให้ตาลกับตนที่อายุแก่จะตาลตนอาวุโสคนใดก็จะตาลกับตนอาวุโสเพราะว่าหันตู้เจ้าตนอายุเปิ้นแก่ก็อยากจะตาลกับเปิ้นเอาเข้าลู่กันนะ ร้อนตั้งหลายนะลู่กันจะตาลพอดีว่าตู้เจ้าผู้ที่อาวุโสกว่าเปิ้นนะก็บอกว่า
ละอ่อนตั้งหลายเฮ้ยถ้าจะตานอย่างอี้นะจะตานกอาตมา ก็แล้วตู้เจ้าเปิ้นมีหลายตนตู้เจ้าเปิ้นมีหลายตนนี่จะไปตานกะตู้ลุงตนเดียวมันบ่เหมาะกะหาเอาอย่างอี้หาไม้มาหาไม้มาแล้วหักเป็นไม้สั้นไม้ยาวแล้วก็นิมนต์ตู้เจ้ามาจับฉลากก็คือโจกเอาจับฉลากตนได้ไม้ยาวก็ได้เข้าห่อใหญ่ไปได้ของกินดีไปตนได้ไม้สั้นก็ ตามโจกนี่เนาะตามโจกเอาอย่างนี้จะยุติธรรมกว่าแล้วมูลอ่อนก็ปากันหักไม้มาก็หักเป็นสั้นอันยาวอันสั้นอันยาวอันก็คือถ้าอู้ประเดียวก็คือเส้นน้อยเส้นใหญ่นั่นนะอันยาวนั่นเป็นเส้นใหญ่อันสั้นเป็นเส้นน้อยกระเดียวจะกระเดียวก้อยอู้กันว่าเส้นใหญ่เส้นน้อยนี่ภายหลังมาเปลี่ยนอย่างใด ทีนี้เมื่อเสร็จก็ขอนิมนต์ตู้เจ้ามาจกเป็นการจับสลากจกไม้สั้นไม้ยาวนั่นนะที่ว่าตะกี้ตนได้จกได้ไม้ยาวก็ได้ป่าปิ้งไปได้จินทอดไป ได้จินทอดได้จินปิ้งไปได้ตับทอดตับปิ้งไปได้ขาไก่ไปเนาะอันนี้เฮามาอู้กันยังถ้าเป็นยังสมัยประเดียวนะอันนี้เส้นใหญ่หรอไม้ยาวอันได้ไม้สั้นตนได้จับได้ไม้สั้นก็ได้น้ำพริกตาแดงไปได้น้ำพริกแห้ไปน้ำพริกน้ำปูไป ทุกเจ้าก็เป็นอันม่วนอันงานนะในสมัยนั้นมีการจกฉลากไม้สั้นไม้ยาวกันเปิ้นเขาว่าสลากกระพัดเมื่อครบแล้วตู้เจ้าเปิ้นก็ฮื้อปอนแก่ละอ่อนตั้งหลายแล้วก็ได้ฉันเพลในวันนั้นละอ่อนมูนี้เมื่อตายไปก็ได้ไปเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอยู่บนสวรรค์ชั้นฟ้ามีปราสาทสูง15โยชน์นะ1โยชน์เท่ากับ16กิโล1โยชน์เท่ากับ16กิโล15โยชน์โอ้โหเนาะมันจะสูงปานใดบ่ฮู้อันนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้นจากคำว่าฉลากหรือว่าสลากกระพัดสลากกระพัดก็คือสลากจกได้ผายได้ก็ได้อาหารไปตนได้ก็ได้อาหารไปอย่างที่ว่าจับไม้สั้นไม้ยาว ภายหลังมาบัณฑิตนักปราชญ์ก็เอามาแปลจากการจับสลากไม้สั้นไม้ยาวเนี่ยบัณฑิตนักปราชญ์ก็เลยมาเขียนเป็นเส้นสลากเขียนเป็นเส้นสลากแล้วนิมนต์ตู้เจ้าทั้งหลายจับถ้าจับได้เส้นใหญ่ก็จะเขียนอิมินามัทุบุภาราชาตานังสลากกพัตตานังขอส่วนบุญนี้ถวายไว้ภายภาคหน้าอันนี้บัณฑิตนักปราชญ์เปิ้นมาแต่งเมื่อรูนเปิ้นมาแต่งเอาเมื่อรูนแต่งสำนวนเนี่ยใหม่แต่งสำนวนแถมใหม่ถ้าภายได้เส้นใหญ่เนี่ยอิมินามัทุบุภาราชาตานังสลากกพัตตานังส่วนเส้นน้อยหมายถึงเส้นไม้สั้นตะกี้นะเส้นเส้นน้อยนั้นก็เขียนว่าเจติตานังสลากกพัตตานังโด
ด้วยเตจาบุญส่วนกุศลมวลฝูงนี้ขอไปรอดไปถึงพ่อแม่ญาติพี่น้องเนี่ยอันนี้บัณฑิตนักปราชญ์เอามาแปลเอามะลุนมาแต่งสำนวนเอาเส้นใหญ่กับแต่งไว้ภายภาคหน้าเส้นน้อยกับตานหาญาติพี่น้องมันสืบกันมาอย่างนี้สืบกันมาอย่างนี้อันนี้คำว่าสลักกระพัดมาเริ่มมาจากไม้สั้นไม้ยาวแล้วก็ต่อไปก็บัณฑิตนักปราชญ์ก็มาเขียนเป็นกระดาษเขียนใส่กระดาษสาเนอะเขียนใส่กระดาษสาเขียนใส่กระดาษสาแล้วสลักย้อมเนี่ยสลักย้อมนี่ต้นมันใหญ่ใครไปดูก็ไปที่จังหวัดลำพูนเนอะวันเดือน12 เปงเดือน12 เปงนี่นะพาใครไปดูสลักย้อมข้าวของต่างๆข้าวนมเนยพริกเกลือต่างๆห้อยย้อยลงมาแล้วเปิ้นจะแปลงเปิ้นจะเขียนมีบทข้าวคือห้ำเส้นสลากเนี่ยขนมอย่างมีพ่องพริกแห้งพริกหนุ่มเอาเปิ้นจะห้ำถ้าไผได้ต้องอ่านห้ำในขั้นหมดอันนี้สลากย้อมเป็นต้นใหญ่ถ้าไผได้ไปก็โอ้โหเนาะถ้าว่าเนนตนใดได้ตู้เจ้าตนใดได้ก็สุดยอดละเอาลำรถ10 ล้อเอาเนอเหมารถ10 ล้อพุ่นเนอ เหมารถ10 ล้อพุ่นเนอไปฮับเอานะไปต่างเอานะอันรถน้อยบ่ถ้าเอาไปถ้าว่าเปิ้นปล่อยเส้นสลากย้อมนี่นะเอารถ10 ล้อบ่ไป จะขนาดไหนบอกว่าอลังการงานสร้างไปดูเองเนอะวัดพระธาตุหริพูนชัยจังหวัดลำพูนต่อไปนี่มีแหมลายนึงอันนี้ก็คือนางปทุมมาวดีไข่ตาลสลากแต่อันนี้บ่ได้จับเส้นนะอันนี้บ่ได้จับเส้นอันนี้แหมตำราหนึ่งนางปทุมมาวดีตั้งใจว่าอยากจะตานสลากกับพระสงฆ์องค์เจ้าอันมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานนางปทุมมาวดีได้ไปนิมนต์ตู้เจ้า500 รูปภิกษุสงฆ์500 รูปมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานไปฮับตานสลากเพราะว่าฮับตานเข้าสลากในบ้านของนางเมื่อถึงเวลาตู้เจ้าเหล่านั้นเป็นพระอรหันต์ตึงหมดได้ไปที่บ้านของนางและนางก็เข้าสลากเป็นตาลเมื่อนางตาลเข้าสลากแล้ว ปรากฏว่าหินปันทุกกัมพลศิลาอาสน์ของพระอินทร์คำว่าหินปันทุกกัมพลเนี่ยปกติจะอ่อนนุ่มเหมือนสำลีแต่วันนั้น ปรากฏว่าพระอินทร์นั่งมาได้มันร้อนแล้วแข็ง ที่นั่งเปิ้นเนี่ยนะหินปันทุกกัมพลเนี่ยร้อนแล้วแข็งกระด้างพระอินทร์ก็เลยส่องลงมาก็รู้ว่านางปทุมมาวดีได้ตานเข้าสลากแก่พระสงฆ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นประธานก็บันดาลหาฝน5 แก้ว 7 ประการตกลงมาส่วนอันว่าพญาพันธุมัตติราชได้ยินว่านางปทุมมาวดีได้เข้าสลากเป็นตาลแผ่นดินไหวแผ่นดินคางก็อดใจบ่ได้อยากให้หันเพื่อคนไปฮับเอานางปทุมมาวดีมาเป็นอัครมเหสีเป็นใหญ่กว่านางสนม60,000 คน
โอ้โอ้ยังมีสนมนักกันนะพระเจ้าพันธุมติราชนี่แต่โอ้มีสนมกำนันนักขนาดมีนางสนมนักนะ60,000เนาะเมื่อนางตายไปนางก็ได้ไปบังเกิดในสวรรค์จันทร์จันทร์ดุสิตจันทร์ดุสิตก็มีปราสาทสูง15 โยชน์เหมือนกันในสวรรค์จันทร์ดุสิตนั้นอันนี้ก็คือวันนี้เอานิทานเรื่องของสลากพัดแล้วก็ความหมายของสลากพัดมาเล่าให้สถาญาติโยมได้ฟังกันเรื่องของสลากพัดต่างๆอันวันนี้ก็แต่กูปีนี่ส่วนมากอาตมาจะเอาเรื่องนางยักษินีมาเล่าแต่ว่ามันเล่ากันไปนักละนางยักษินีเนี่ยมันเล่ากันไปกูปีปอก่อนเอา2 ตำรานี่ก็แล้วกัน 2 ตำรานี่ก็แล้วกันอาตมาก็คงจะหยุดไว้ที่เพราะว่าดึกๆมานี่นะก็จริงใจก็อยากจะอยู่ที่มันครบเทอมนั่นนะสถาญาติโยมแต่ถ้ามันคันคอเดี๋ยวมันจะเป็นการรบกวนเปิ้นมันจะอายไม่ใช่อย่างเวลามันอายมันบอกจะบ่ม่วนมันออกวิทยุเปิ้นมันจะบ่ม่วนเนาะอาตมาขอหยอกหยางไว้ตีอีกก่อนเนอเอาไว้เสาร์อาทิตย์หน้าก็ยังมีเรื่องเล่ามาแถมอยู่เสาร์อาทิตย์หน้าก็มีเรื่องเล่าแถมปะเลิกปะเตออาตมาจะขอบคุณพระอาจารย์เอารักบรรยนนั้นนักๆนะเจ้าที่มาเล่าเรื่องสลักพาดให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะเจ้าครับแต่รายการเฮาก็ยังบ่หยุดนะรายการเฮายังมีต่ออยู่เนอะมีอยู่จ้ารายการเฮาก็ยังอยู่ก่อนยังประมาณ50 กว่านาทีเนาะสถาญาติโยมมีประมาณ50 กว่านาทีเหนื่อยรออยู่ครับขอขอบคุณท่านอาจารย์ท่านพระครูสมุวิสุวัฒน์วรกิจโจนะครับผมที่เอื้อเวลาให้กับผมขอขอบคุณท่านอาจารย์สมัครยานาสีโลครับผมขอบคุณโยมปี้พิสมัยสุริโยดรผู้ดำเนินรายการเจ้าแล้วก็สถาญาติโยมทุกท่านเนอต่อไปกับรายการเฮาฟังต่อไปเนออาตมาขอจบตีก่อนเนอขอเจริญพรเจ้าไปฮับพี่พรแล้วก็ไปฮับไอ้หนุ่ยรออยู่มาตะกี้ไรหรอรอสักกำหนึ่งตอนติดต่อแม่พรกับลุงหนุ่ยเนาะกลับภาษาเจ้าอาจารย์เราให้รู้วางสายหรือเปล่าแบบว่าผู้เข้าร่วมเต็มจำนวนผู้เข้าร่วมสูงสุดแล้วไม่สามารถประสานการโทรเต็มแล้วก็เจ้าอาจารย์รักวางสายหน่อยนะสายล้นเนาะใครรอกำหนึ่งเนาะวันนี้ก็ประชุมคณะสงฆ์เนาะเจ้าคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่ ประชุมสัญจรเนาะก็เวียนไปเนาะเวียนไปวันนี้ก็ครั้งที่4เนาะวัดรัฐที่วันเนาะ
กรรมนี่รัตทิวันรถแดงนี่พรมาแล้วเนาะ เจ้ามาแล้วเจ้า เดี๋ยวเราลงหน่วยกรรมเนาะ เราลงหน่วยน้ำพิสมัยกรรมเนาะวันนี้ก็ประชุมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เนาะประชุมสัญจรเนาะประชุมสัญจรประชุมสัญจรอ่ะไม่ติด รอกำเนิดเนาะตรงหน่วยก็มาแล้วเนาะมาแล้วนาหมายว่างั้นนะลุงหน่วยโทรตืดมาหน่อยเนาะก็เวียนไปเรื่อยๆเนาะเวียนไปก็ประชุมคณะสงฆ์จังหวัดเชียงใหม่เนาะวันนี้ก็ประชุมที่วัดฤทธิวันรัตทิวันพระนอนขอนตาลอำเภอแม่ริมเนาะก็ได้ด้วยความเมตตาเนาะของอาจารย์เจ้าคุณเจ้าวาดวัดฤทธิวันเนาะไม่ติด ที่ได้เมตตาถวายภัตตาหารเพลถวายน้ำปานะเนาะ อ๋อน้ำใหม่รู้จ้ะเจ้าลุงหน่วยไม่ติดเนาะโทรมาหน่อยเนาะเพราะมีหลายเบอร์โทรไปเบอร์ไหนก็ไม่ติดเจ้า เจ้าติดแล้วเนาะ ติดแล้ว เจ้าลุงหน่วยไม่ติดนะโทร อ่ะ โทรทุกเบอร์เลยนี่เจ้า ก็เบอร์หยัง โทรทุกเบอร์เนาะที่มี ลองบอกมาเหรอ5057นั่นน่ะ 0926436538มาใจอันนี้เบอร์นะไหม 0620355075มาใจผิด5057อ่ะเพิ่งบัติดสักเบอร์ เอาจะได้ลบทิ้งแล้วเนาะท ลบทิ้งเลยบัใจสักเบอร์เพิ่งมาโทรบัติดสักเตือ ก็ลุงรู้เบอร์อาจารย์มาก็โทรมาเลยเนาะเพราะมันลุงมีตั้ง5 เบอร์ในนี่บันทึกไว้เนาะ เบอร์เป็นของเบอร์หน้าใหม่38น่ะอันนั้นลบทิ้งเลยบัดใจแล้ว เอาเบอร์นี้โทรกดเบอร์นี้062
305 เดี๋ยว 5057 กำลังไล่ลบเบอร์อยู่ว่าใหม่เดี๋ยวเบอร์อะไรนะ 062 305 5057มันไปเป็น75มันไปติดใหญ่ 305 5057 เออ 062 305 5057 เออโทรใหม่เอาว่าไปก่อนเนาะ30 เจ้า นี่เดี๋ยวจะมีคำถามคำถามของไอ้ผู้ส่งเจ้านะ น้ำพริกเหรอ น้ำพริกสามารถเป็นน้ำพริกอย่างน้ำพริกน้ำปูอ่ะ มาใจถูกกันน่ะ062 305 5057โทร จิ๊บ แล้วมัน หัว ตึ๊ด ถึงหรือยัง โทรแล้วเนาะตึ๊ดเป็นได้เป็นติด โทรศัพท์สามีอย่างพี่แล้วก็โทรเข้ามือถือพี่ยังได้โทรออก0 ลุงโทรมาเนอะโทรแล้วตุ๊ดเนาะแบบนี้ บ่ายนี้ของพ่อน้องไหมน้องเลยมีการจะมาไปให้กระไดกระจายว่างสักเตือนะ ประชุมวันนี้ก็ เปลี่ยนน้ำพริกอย่างนะน้ำพริกเกิดจากไอ้บุญส่งอ่ะ น้ำพริกสามารถน้ำพริกอย่างเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมีคำตอบ คนฟังตอบได้คนฟังมาตอบได้เนอะ ราชการครับขอตอบว่าน้ำพริกปลาทูครับเนาะของสามารถพยัคฆ์อรุณครับเนาะครับ พวกบ้านคนนี้มันจริงเหมย อันนั้นเป็นนักมวยนี่ ก็น่ากะ เนี่ย พี่ปะทูน่ะกะ
ไปเอาลองติดต่อไอ้หน่อย โทรใช้เบอร์ของน้าใหม่เอาเนาะเจ้าวันนี้ก็ฮะ โอ้โหโอ้ เอาที่ก่อน โหแล้วบัดนี้ เจ้าโทรแล้วบ่ติด ไอ้หน่วยลองโทรเข้าหาอาจารย์สมัครแล้วติดต่อ เจ้าลองโทรมาเด้อลุงเนาะโทรไปหลายสายหลายเบอร์แล้วเนาะเบอร์น้าใหม่ให้มาล่าสุดก็ตืด บอกไอ้ฮั่นน่ะ มันเป็นเบอร์เก่าของน้าไหมบอกเข้าไปเลยที่6538นะ มาตรการครับ มาแล้วทำโปรโมชั่นแล้วเนาะไม่ต้องมา เดี๋ยวผมทำเดี๋ยว อ่า เดี๋ยวผมทำตีแล้วเหรอ ทำเป็นเนาะ เว้นกาอย่างงั้นจารย์สมัครอันโทรไปแล้วบ่ได้ มันจะได้กำพูน่ะโทรไปมาว่างสายว่าง ก็ตรวจดูแล้วนะไม่ได้บันทึกบัญชีดำนะถ้าบันทึกบัญชีดำมันจะโทรไม่ได้ โทรเข้าไม่ได้โทรออกไม่ได้ มันถึงบัญชีดำได้ ถ้าเรากดมันก็คนก็โทรเข้าเบอร์นี้ไม่ได้นะเหมือนไม่ให้รบกวนอ่ะ บัญชีด ก็ ไม่อยากเป็นชื่ออย่าง รู้กันมาตลอด ก็จัดรายการมาตัวกันตลอด ก็ดูไล่ดูมานะก็ไม่ได้ไปกดบัญชีดำนะวันนี้แบ่งปันรายชื่อเพิ่มในบัญชีดำคัดลอกลบประวัติโอนทุกสายในข้อความเสียง สร้างทางลัดลบที่อยู่ติดต่อแล้วก็ใต้นี้ก็มีลบรายการโปรดอันที่สองแก้ไขอันที่สามเพิ่มเติมมีเบอร์หนึ่งนี่ เชิญที่เข้า เป็นเบอร์ไลน์ไงเจ้าการโทรหาพี่พรกลายเป็นพี่พรเอราวัณเนี่ยโทรหาน้อง2 เตื้อกัน2-3 เตื้อ5 ประตันน้ำพริกสามารถกับน้ำพริกปลาทูนะเพลงน้ำมวยเนี่ย ลุยมาตั้งเดียวจ้า ทำโปรโมชั่นจ้าหน่อย มันจะบอกเหมือนน้องแป๊บเดียวนะนั่นละฮับเลยฮับตีหอยหนุ่ย ฮัลโหล ครับผมมาตรการครับ
จ้า การว่าครูบริกาครับผมครับมาสการของอดล้อมครับครับตัวทุกโลกทุกโลกทุกองนะครับการมาสการอาจารย์พระครูสมุวิศวัตวรกิจโจครับผมแต่เวลาธรรมะใครแค่ครับมาสการอาจารย์งามละครับ ไปแล้ว ไปแล้วอ่ะสวัสดีพี่วิสมัยหายอยู่ห้องพูดตื้อกันเลยเนี่ย พี่พร ครับดีครับพร เจ้าดีเจ้าไม่เจ้า เดี๋ยวนี้ถึงอย่างเดี๋ยวนี้ นี่มีคำถามว่า น้ำพริกสามารถเป็นน้ำพริกอย่างอย่า นี่ยังอ่ะ อันคนพันแท้ตอบไปแล้วแต่เขาต้องบอกให้หน่อยเด้อ น้ำพริกปลาจอมน้ำพริกปลาทูน้ำพริกตาแดงน้ำพริกขี้หนู ปลาทูน้ำพริกยังมี น้ำพ อ ริ ย่าก หนุ่มน้ำพริก อืม เจียวบองน้ำพริก น้ำพริกอีกกี่ สามารถ อย่า น้ำพริกโคนแก้ว น้ำพริกปลาทู อืม กูกับนอนไล่ คนมาแท้ตอบไปละ อ๋อ อืม อัน โอ้ อันอะไรอ๋อ วันนโลกก็น้ำ ค พ รั ริ บ กอย่าง ครับผม ไอ้รู้ว่า น้ำพริกน้องนาง อ๋อ พริกน้องนางน้ำพริกอะไรอย่างเนาะ น้องนางกะ น้ำพริกน้องนางเนี่ยน้ำพริกอะไรอย่างเนาะ น้องนางกับน้ำพริกน้ำปูอะกะ น้ำพริกน้องนายกะ น้องนางประเทศ อ๋อน้ำพริกน้ำปูเนาะ ของโคตรอ่ะ กูนอนไล่นางบ้านนาเทพ อ๋อ ธิดา อืม ดาดอยรู้จักนายนายนะก่อน นะครับ จังนายเกี่ยวคำก็ ฮะ จังนายเกี่ยวคำก็ เออ เกี่ยวคำมาอยู่วันที่งานมาใครเครียดนะกัน จ้า เอาไปรู้จัก ไอ้ ข ยั อง ง ไอ้ยังก็ นายเกี่ยวคำนายเกี่ยวคำชื่อคนชื่อนายเกี่ยวคำ นายเคี้ยวข นาย เจ้า เกี่ยว เขียนไม่ทำเขี น้ ย อน งเที่ยวขำไม่หรอจ้าเต้นก็ ำมาปีนเลย นายเกียวค นายเที่ยวขำกับนายคำเขียวกัน ำกินคำเขี้ยวบ่ เออ เกี่ยว กิน มาปีน กิน เลย คำเขี้ยวกะ ลูกข้าไม่กินข้าวแล้วกันมาเป็นขี้อย่างละ เออมาเป็น มา ขี้ ก็ ว่ะ เป็นที่กับมาหกกับมกแห่กัน ขี้อย่างมันโหก อืม โอ้ค่ะ ต้มถูกต้ม เออ มกปลาร้ากะ เออบอกว่าละ มาหกมกแห่ บอกอ่าม กใส่ใบตองกะ ที่ลูกไอ้ผมว่ามาเป็นที่กับมาหกอ่ะ เออบอก มาหก บอก แม่ มี กั ลูกลามซอกไปบอกเจ้านายอืม พรจะสวักอันโทรบติดไปโทรเบอร์เก่าของน้องอ่ะไอ้หนึ่ง นมัสการครับ จำแล้ว นมัสการครับ
ครับผม จ้าว่า แน่โอ้เขานึ่งฮ้อนๆเนี่ยโอ้จำกินนะโอ้ล้ำขนาดเลยครับเนาะเขานึ่งปั้นเนี่ยครับเนาะร้อนๆเนี่ยฮะ นี่ยังนี่ก็ยัง เอ๊ะ นี่ก็ยัง จำข้าวหมกแห่เนี่ยกะฮะหม อ๋อก เนี่ยกะ หมกแห่แท้ เรา ละ น่ากินกับหมกแห่หมกเนี่ยกะนมัสการ หมก ครับ หมดนี่หรอฮะหมดลือหรอ ไม่สวยเอาเป็นที่มันกับปลาผู้ใดเป็นก็หมกมันจะกินได้เนาะ ฮะหมกอธิราบอะไรเที่ยงก่อนเนาะ นั่นละจินหลับกันน้ำพริกกันได้เชี่ยงก่อนเนาะ ไอ้โหเขาตอบมาเลยน้ำพริกลาบกับน้ำพริกอ๋อน้ำพริกมือมาเนี่ยอ๋อน้ำพริกยวงยวงมือมาแหละเนาะองโมงมาเล่นละเขาเล่นร้อนหรอที่ลาบให้ถ้วยน้ำพริกถ้วยอะไรเชี่ยวเนาะ เอาข้าวแบบองค์ขนมควายนอนนะจ๊ะ พอพอยังจานมีเมื่อคืนนึงจ้ะโคตรหล่อจ้ะ โอ้ค่ะโอ้สุมาไปเนอะตะกี้ไล่จื่อที่น้องใหม่เพื่อการนะโอ้ของแม่จันทราชื่นใจเนอะ อ๋อ เพราะว่านี่ก็ตาปุ๊บของพี่พรว่ะพี่พรของพี่พรไล่จื่อพี่พรตก ก็ลาบเที่ยงก่อนก็พี่คนเองลาบมันลาบเหมือนน้ำพี่กันน้ำลาบเที่ยงก่อนจ้ะ ลาบเที่ยงก่อนเนาะ น้ำพี่คนลาบ แรกเครื่องก่อน น้ำพี่คนเที่ยงลา น้ำ บ พริก เนี่ นี่ ย น้ำพริกนี่ลงมาลงเนาะ น้ำพี่มันลาบเหมือนลาบต้องเที่ยงก่อนจ้ะ บัดตาทีมแล้วบัดลำเลยอ่ะ เรียนให้หารถต่างคน นะ จ้าลาบเลยจ้าก็จะลำนั่นเนอะเนาะ ต่างเพื่อนอ่ะ เจอลาบโมกนะเขาคักเลยอ่ะ ไอ้โหหน้าบ้านเราก็ ผู้ใด พี่พรมาตัวถ้าป่า คิวยาวช่วงนี้ อยู่ เดือนพฤศจิกาพุ่นกันล่ะ เดือนอย่างก็ พฤศจิกาก่อน เดือนดูก่อนยังไก่อยู่เดือนเลยต้นสิงหากันยาตุลาโอ้ยังไก่อยู่ยังเป็น 2 เดือนเลยเหรอ ดู ต้องใจอยู่เจ้า 2 เดือนไปหรอ ดูเหมือนว่านี่ก็เขาได้บอกไป อ๋อ โอ้ในก็ ไอ้อ๋ออันนี้ต้องอยากแบบความว่าใดอันนี้ต้องอยากแบบความว่าใดเขาเมืองอ่ะเขาเมืองอ่ะ เมืองว่าอะไรก็ เอาลิ้นไม่เจาะเนี่ยอ่ะภาษากลางเมืองพวกอ่ะ เอาลิ้นเครื่องเลย ครับ ลิ้นตุ๊กเยอะมากอ่ะ ลิ้นตุ๊กเลยเอาลิ้น ภาษากลางเมืองอ่ะภาษากลางเมืองอ่ะว่ากำมาเก่าอ่ะลิ้นเจาะเนี่ยอ่ะ เชื่อแปลเป็นภาษากลางกะ เอาลิ้นบ้านเรากลางเมืองเพราะลิ้นเจาะเนี่ยอ่ะเอาลิ้นแรกตรงเนี่ยอ่ะมันมีอย่างกินนะอ่ะ อันนี้ง่ายๆ เนี่ยเพราะว่านะคนเราว่ากินขว้างกินเหลือกินยังเวลาที่ผมมีอยู่ไหนลิ้นเจาะเนี่ย อันง่ายๆครับ อัน ฟังไม่กินนี่อย่างว่าจะมากินน่ากินโอ้ยข้าวมีกินแล้วลิ้นซองอยากแลบอ่ะ ก็เลยนอนฟังดี ครับ ๆ
ที่เสียมัน ตอนลิ้นซองเนี่ยครับเท่าว่าเนี่ยก่อนมันมีเงินนักอ่ะกินนั่นกินนี่อ่ะเดี๋ยวตกอัพมีเงินมีทองอยู่ไหนลิ้นซองเนี่ย อย่างก็กินที่จ้ะ เที่ยวติดเที่ยวที่ไหนซอกินน่ะล่ะ เหมือนนี้ บ่ได้ล่ะ ไปไหนหอเข้าไปตัวอย่างจานสมัครว่านะคะ เนาะ แต่ว่าแต่คืนมันถามน้องว่ามาบ้านน้ำไหมจะให้ห่อข้าวมาหรือเปล่า โอ้ไอ้พวกไปนั้นกองร้อยเขาไม่แอดอ่ะมันจะแดกสนยาไม่ได้เหรออาจารย์ ว่าจะห่อข้าวกับหยาบนี่น้อง มันจะแดกสนยาไม่ได้เหรอ ใช่จะห่อข้าวกับหยาบจะถามเนี่ยนี่ อ้าวหานไล่แหบเอาแปลเป็นภาษาไทยเนาะ ครับ หานไล่แหบแปลเป็นภาษาไทยกันวะ โอ้ข้อหน้าแกนี่นะแหบเนี่ยนะ หานไล่แหบ เขาว่าเหรอไอ้หูภาษาไทยว่ามาแล้วแหบอ่ะ หานเวลาเตียวไปมันแหบมันไล่แหบภาษาไทยอ่ะ หานมันแงบมีหูลูกเนาะ ฮะ มันแงบมีหูลูกเนาะ ถูก มันจิกเอา หานไล่ขบ มันไม่มีเขี้ยวหรอกครบ หาน มันได้จิกเนี่ยมันได้จิกถูกแล้วมันไล่แหบ หานไล่งับ ภาษาไทยนะไว้ไล่จิกเนาะ ถูกละไล่จิก มันไล่จิก หานไล่ขบ มันไล่ครบอ่ะวันนี้ผมไปพูดผู้หมามันถึงเฮาเรื่องอย่างหมามันถึงเฮาแค่ว่าไปยันไปดอยอ่ะผมมามันจะมาเฮาแต่เฮาว่า ไปป่ายดอย ไปลายดอยละดอยได้มามันเฮาแต่เฮาว่า ไปไล่ดอยมาเอาเท้าไหวล่ะ ไปมือเจ้าอ่ะหรือว่า ไปมาเจ้าไปมาตอน มาไล่ว่ามันเฮาอ่ะมันมาเฮาแต่เฮาว่า มันหลายตัวหรือว่ามันมาเป็นปุ๊ก มันหลายตัวมันเนี่ยใดมันถึงเฮา ก็เนี่ย เฮาทุกตัวนะเฮาทุกตัว เอาผู้รู้ช่วยตอบหน่อยเนาะ ผู้รู้ถ้าไม่มีผู้รู้ผมจะเฉลยก็ได้ ครับผม ผมมามันสร้างได้อย่างกับเฮาแล้วกัน ฮะ มันพูดไม่ได้ อันนี้มันเจ้าบุญจริงฮักเกินก็ เขานี่โดนสอกกลับเว้ย มันพูดไม่ได้ก็เฮา เจอเขา จากได้จริงจาก เจอ ได้ เขาลอยบนโทนหลังแท่นเว้ย นะถามหน่อยแล้วมาปากสร้างปากได้ ก็หมามันฟังได้มันก็เอารู้ว่าเรา เจอสอก โดนดินกี่ฮัก เจออนุมานถวายแหวนเว้ยป๊อบมากว่าจะเสียงอ่ะมาห้ามสักคำหรอก มาตรการครับ ครับผมมีอะไรมาบอกอ่ะ มาบ้านนี่เราไม่ต้องไปลายดอยอย่างเนี่ยมาบ้านเนี่ยก็เฮาอย่างเดียวครับนอกมันอู้บ่ได้ครับนอกมาบ้านเนี่ยค่ะครับมาตรการครับ เขาพูดมาไม่ลืมหลายตัวกันเลยมาปากยาวปากสั้นหมู มาปากคลี
โอ้แต่เรามีหลายพันนะมาป้ามันยาวมีนะแก้ไม่เงี้ยมาอยู่ไหนนี่เขี้ยวเลยอ่ะ อันนั้นอย่างมีเที่ยวอย่างนั้น เพื่อนร้านอาหารรอมาหน้าน่ะอยู่ไหนนี่เขี้ยวฝรั่งหันอุบ ถามว่ากันมีเที่ยวอย่างนั้น ร่างเที่ยวว่าทางหูบเข้ามาหนังไหนว่าร่างเที่ยวว่าได้จะไปได้นั่งกินห้าเลยในแง่ปากนี่โชว์เลยพอเนรวันเพื่อถามไอ้หนุ่ยหายไปไหนดอก ครับลบหน้าลบตากันใกล้สิ้นเดือนเราจะนี่มาทวงละ ความเติมอยู่นะน้องไม้สตางค์โปโกกิโล ได้ยินเสียงมาก่อน เนี่ย ปอมันจะไปปอจะได้ ได้ยินเสีย เนาะ งมาร้องเหรอ ครับ นั่นมาอย่างนั้นนั่น มาวัดแล้วหรอ มาใน Google น่ะ อ๋อ ฮะ อันนี้ Google นะ มาในด็อกเตอร์ Google น่ะ อาจารย์มาก็สอนมาใน Google นะเอามาเอา เรามันมาน้อยล่อตา เจอพวกคนนี้คนหนึ่งนะรับหมด อืม หมอมา เป็นอย่างกามหัวขาพกขาคืออันอย่างเจ้า แมงอะแมงว่าโตว่าตังแมงเตียวได้กะ จะ ไม่ใช่แมงประหลาดเนาะเนี่ยสัตว์ประหลาดเนาะ จะ สามหัวนะ เดี๋ยวก่อน พก ทำไมเหรอ แปดขาพกขาสามหัวคืออันอย่าง หัวล้อกับคนน่ะกะ แปดขา แปดขา โคกตา พกขาสามหัว สามหัว จะ เดี๋ยว หูนาขากี ใช่ โอนอุ้มไก่ขี้ม้า ใช่เสื้อ ฮะ มันมีสามหัวกันนะ หัวไก่หัวโคนหัวม้าเหรอ อ่า โอนอุ้มไก่ขี้ม้าแปดขาบุรีกะโคนสี่อ่ะไก่ม้าสี่โคนก็ไก่ไปสี่อ่ะคนอู้ไก่ขี่ม้าเนาะ ครับ คนอุ้มไก่ใจเตี้ย ฮะ คนอุ้มไก่ใจเตี้ยมันมีแปดขาอยู่ลูก แปดขานะ อุ้มไก่ขา โอ้ ม้าสี่อ่ะม้าสี่ไก่สองโคนสองเป็นแปดละกะสามหัวสามหัวอ่ะ จ้า สามหัว หัว แม่ ไก่หัวโคนหัวม้าหกตา อ่า หกตากระตาม้าสองตาคนสองตาไก่สอง ครับ ดูทีหน้าก็ได้จ้า ครับ ตัวน่าจะถูกแล้วนะ อันนี้คน แล้วเป็นอย่างเขาแบบเป็นอย่างเราละ คนแบกหมู คนแบ่งหมูอ่ะ จะ
เขาหาหมูไปอ่ะ อ๋อ มัดหมูแล้วก็2 คนนะเอาไม่การก็เจ้า คนแฮมหมู จ้ะ คนแฮมหมู อ่า นี่เคยมีอยู่คำถามคนแฮมหมู2 คนแฮมคนหนึ่งแฮมตั้งหัวคนหนึ่งแฮมตั้งแขนแต่พี่พรขาดคำถามไปอันหนึ่งมันถ้าถามคำถามนี่จะต้องมีหางตัวนะ มีหางอ่ะ อืม มันมีเหมือนหางเหมือนกันนะโน่ เออ อะไรคำตอบแต่ หนึ่งหาง นี่มันป้าสมูมีหางมันคุ้นมันดุนไปอ่ะเนาะ หางมันจุนน่ะ มันดีพอดีอ่ะมันจะหางยาวเนาะจบข่าว เดี๋ยวพอ ครับผม นมัสการครับ ครับมา ห้ามแล้วก็เอาไปผิงไฟเลยครับเผาไฟเลยครับเป็นหมู่กันเลยครับเนาะครับนมัสการครับ ได้ เจริญพร โอ้นี่มันก็ไฟมาถูกกันไปแต่เขาไม่ได้ดังไฟแต่ไฟดับหมดอ่ะ ท่านสมัครไม่ยังครับ ฮัลโหลประธาน ครับผม ประธานนะอาจารย์เมียงนั้นมันมีไหนหมดมันยังห้องไว้เดียว อ๋อผมมาอยู่บ้าน2 วันมันให้ไปใช่หมดละ เฮ้ยนี่ห้องห้องเอฟแล้วก็ ครับ วันนี้ดักแซ่บดักวอยโน่ไม่มีแมงห้อง อยู่ ละ บ้าน2 วันอ่ะ เดี๋ยวนี้ห้องอยู่ก็แล้วน้ำมันแห้งค่ะมีน้ำก็มันหนีไปหมดอ่ะ ฝนตกมีครับมีค่ะฝนตกทุกวันอ่ะ อาหารมันหนีก็มันให้ย้ายที่เนาะ ครับ ฝนตกแรง มันก็เลยว่ายน้ำไปเที่ยวสระอื่นเนี่ย ถ้าว่ายน้ำไปมันอาหารมัน มีรอบนี่มันนี่แล้วครับนักปิ้งอ่ะ ฝนตกวันค่ำอ่ะ เครื่องมันจะร้อนม พี่ฮอนจังอะไรล่ะพี่ฮอนจังอะไรมาเข้าหูอ่ะ เลยมาอยู่บ้านมาเลยที่ค้านห้องอ่ะ กรรมการมาอยู่ประกวดร้องเพลงเหรอ มีคนฟังเหรอร้อง คน เพลง ฟัง เล่นของต่าง นี่3 โทนสอกคอมีโหมีอัพไอ้มีบางตัวสอกคอกระก๊อก มีอย่างแหมมีอย่างมาละขี้นก นั่นลากิโนอ่ะ พี่นกกา เจ้ากำเมือง ยิ่ ว่าง ใด แปลเป็นแปลงยัย กำ กำเมืองว่าอะไรวะ มาละขี้นกกำเมืองว่าใด ว่าคำไทย กำเมือง กำเมืองเหร มา อ ห้อย นี่ ฮะ ห้อย มาห้อย ว่า ห้อยขี้นก ผมว่าขี้นก มาห้อยน้อยๆน่ะ เอาลำเนอะเอาพัดนะครับ เอาพัด เมืองนะแกนน้อยๆนะเนาะ เขาก็ใส่แกงแค่ก็ได้ เค็มขมก็ เอาใส่เอาลวกกันน้ำพริกก็มี อืม
แล้วคั่วใส่หมกเกลือบนทั่วก็ใส่หอยที่นอกเลยอ่ะลำ เพิ่มเขือยาวนะเนาะ อย่างจะยาวก็ได้อุตตีได้จ้ะ ครับผม มีเมนูนี่อันย่างนะเดี๋ยวจะบอกนี่นะครับ อ้วนหนอต้องเอาวันปัดปิดไม้ซอยอ่อนๆใส่เพื่อมันจะหวานนะครับ จ้ะ หวานยัดลำ แต่ว่าแต่ว่า ลังพงลังกะนอนนี่นะ ฮะ ขอขั้วเส้นนอลังกะ เอาพวกจะนอนะหมอพวก ครับ ของโปรดอ่ะกินน้ำมัน โอ้ โปรด ลำได้หรอมันนวลนุ่งๆนะพ่อง านนุ่มๆหวาน โกงแล้วกี่ก็น้ำปูแน่ล่ะ มีกระทำก็คือนี่ฮอนก็คั่วตัดกินไม้เส้นอะไร ครับน้ำปูแน่น้ำปูเจ้น้ำปูแต้นะน้ำปูเทียมนี่นะครับ ปูที่ให้เขาผสมแล้ว อ๋อแต่หลงงามเหมาะได้น้ำนอนเนี่ยเขาเลยมันฮ้อนเลยล่ะเนาะ โอ้โหพวกเขาโลกไป ไอ้มันส่งผสมเต้นหรออันนี้เอาอ่ะ อ๋อ ที่เพิ่นว่าแต่ที่น้องใหม่ว่านั่นเหนียวเต้นเหนียวว่ามากะ ของ อยู่ตอกปัดออกมาเลย เป็นที่โน่น ถ้าแมงนี่มาอยู่สูงแล้วล่ะแมงรีดไม้เนี่ย เอามันได้ต้องต่อไม่เช่าก่อนนะครับ มารีดไม้คนไทยมาห้องนี่นะ ลิ้นฟ้านะครับ เฮ้ ลิ้นฟ้าอะไรกับมันอยู่แม่เมืองฟ้ามันอ่ะ อ๋อคนไทยเขาลิ้นฟ้าเนาะ ลิ้นฟ้าตัดลิ้นฟ้าก ระถินยักษ์ก็ไม่ใช่เนาะ มันเป็นลำเหมือนกับต้นนะมันต้นก่อนลำมันต้นมันก่อนมันต้นกับผมมันต้นกับผมเนี่ยค่ะ ผมหน้าโคมอ่ะอันที่เขียวบะโคมจ้ะ อันนี้ ที่มันเอาสีม่วงแล้วมันแคบสีม่วงแล้วมันจะขม มันนำมาอยู่ เผาไฟก็ได้โอ้เนาะเขาเผาไฟของเรามันต้องเผาจนนี่หายไปนี่แหละซอยนั่นแหละ เอาต้องเอาไปชุบน้ำเอากระดานเอาถึงมูดออกเปลือกมันนะ เอาซอยกี่นะ ที่น้ำปลากันน้ำปลายดหน่อยโอ้ ครับ เดี๋ยวบอกใคร แก๊สลาบกัน กับ แก๊ ข้า ส ว ลาบแบบนี้ ลาบแล้วกัน ก็ ตามใคร ที่นั่นแล้วเหรอเขือส้มซอยแบบโคบแจ้ แค่น้ำปลา ครับแนวนี้เขาปลาแบบบดโทษแย่ใส่หน่อยกัน โอ้ อันนี้ครับลูกอ่ะเนี่ยลูกเลือด เนาะ ตาเช็ดซึ่งไอ้เราพูดจบข่าวละ เดี๋ยวคอนเทนต์เข้ามาละเดี๋ยวคอนเทนต์อื่นเข้ามาละเดี๋ยวว่า อันจะมากลงมากโมแคบ น้ำโมกะ ผู้ดาวมันดีด่ะผู้ดาวมันดีเลยไอ้ยาซ่อนหนูเสียพอแล้วไอ้ยาใส่หนูเสียแล้วไปพวกว่าไอ้ยาพอน้อยแล้วเอาไปได้แล้วซอซื้อเขาสุกอยู่ บอกว่าหาม้าหกอ่ะไม่ถึงเชื่อขนาดม้าหกเอาหมกเอาแฮหมกเอาหมกแฮใส่หนูเสียแล้วซอซื้อเข้า ยังไม่ได้กินตั้งได้ ดอกตะแกรงกับหม้อดีหรอ ก็เข้าตัว ใส่หัวแล้ว ไ
เข้ามันเป็นห่ออ่ะเนาะ จ้ะ บีบเลยเข้าไปถุงมีหรอบีบเลย สมัยก่อนที่เต้าเป็นถุงวันนี้ต้องห่อใบตองนะ ห่อไปสองอ่ะก่อนห่อสหัสตังอ่ะใหญ่กันนะโง่เลยน่ะเนปรัดหรอเนปโคตรต่อเซกรัดเนี่ย ค่ะ นั่งเข้าสาวแห่เซวสาวแห่อย่าเซวก้อมสาวแห่ตังอ่ะเซวใหญ่เลยข้อมันเจ๊ยังเดียวนะก่อนนี่นะมันปิ้งอ่ะจะทอดหรอ เดือนคือซาบาทที่ก็ได้จะว่า หมอกคือปเลิศมาได้กะเนาะมาถึงเนาะ โอ้อันนั้นต้องซื้อเป็นขีด อีกตั้งกิโลเนาะ จะซื้อเป็นขีดถ้าซื้อเป็นซาบาทนี่นะ คือ35นี่เป็นนั่นกึ่งเลยอะจะว่าไปแล้วนะเป็นนั้น35 บาทที่เป็นแบ่งไปสองอันเป็น40เนาะแล้วซื้อเป็นขีดนี่เอาได้เต็ม35 เสือหัวก่อนมันแน่นอย่ามันเจ็บโคผ้าอีกหรอแน่นแท้กะ จ้ะ เนาะแน่นแท้กะโอ้ซิงเลยนะมันเดี๋ยวมันก็ลำนะมันก็ เป็น ยัง เป็นสำนักเจ้าน้องเจ้ากันลันก่อนไม่ริมอ่ะขึ้นน้ำโต๊ะไม่สาวอ่ะขึ้นมาสักเก็บถึงนั้นน้ำโต๊ะไม่สาเมียเจ้าขายอินตังนะตัวปีนะโคตรก็งงอ่ะปิ้งนานนี่นะ กินทานน้ำมันหอมจ้ะ ปิ้งทานนะถัง100 ลิตรอะถังน้ำมันนั่นนะเขาถาดจะเต็มปิ้งกินปิ้งไก่ปิ้งไข่ข้างทางได้หมดแล้วพ่อตัวปิ้งอ่ะ สมัยก่อนนะหมูนะเขาคุกเกลือปิ้งน่ะมันจะล้ำนะล้ำว่าจะ มันหอมนะไม่หอมใบบักคูดนะเนาะ จ้ะ ใบบักคูดมาตรการครับ ครับผม ประเดี๋ยวนี้ก็ยังมีอยู่หรือบนน้ำตก มีเนาะ เนี่ยมีก็ มีครับ มีอยู่ใครอยากกินกินมีอยู่ครับน่า แรกไปหลายปีละก่อนแวะซื้อก่อนอ่ะ แน่ครับบนน้ำตกเนี่ยมีอยู่ 20 กว่าปีแล้วผมได้ไปอ่ะดู แน่ครับผมไปแล้วผมไปมันเหมือนกันครับ เพิ่นปิ้งหมดหรอใครเคยกินมีมันด้วย น้ำตกไม่ตานะครับ ครับนมัสการครับ ขอบคุณครับโอ้มีละ ได้จะเรียนพรเนี่ย นะครับ เป็นเจริญพร เป็นพันแท้นี่มันใช้จักรยานคู่ชีพหรอ ปั่นจักรยานไป จักรยานของพี่ก็พอ ไม่ เอ กี่ ง 100 บาทนะครับเป็นวันแท้จักรยานต่างแม่งมีมาในเมืองไม่เกินเน็ตเหมือนกันนะ เก่งนะแข็งแรงละ โอ้เป็นแรงขนาดนะไปตีกันมาหน่อโดนมันตาหงายเลยมันนักเป็นวันแท้นักปั่นรถจักรยานโอ้เอานี่ปั่นไปไกลท่านลูกกาจากแม่ริมไปในเมืองเชียงใหม่9 กิโลเหมือนกันอ่ะ ครับประมาณนะครับ แม่เต๋อกับแม่ริมเนาะ ครับ
แม่ริมไม่แต่งกันลูกมันเอาไปอ่ะ ไม่ริมแล้วไม่แต่งครับไม่แต่ง30 กว่าโล ปวดโอ้ไปปีกก่อนปวดโอ้ ไปก็ไม่ริม มาถึงบ้านก็หอบเหมือนกันเลยคันแท้เลยเป็นรถเป็นรถเครื่องไงกัน ครับ รถเกียร์ออโต้เราดึงได้เข้าเกียร์สตาร์ทออกไปเลย รถที่ก็ไม่เกียร์หรอรถที่ว่ะอ๋อ รถไปเขาอะไรกันเนาะ ครับ เกียร์ ไอ้ใหญ่นะมันโวยนะรถเนี่ยมันเบาอย่าง รถ เบานะ เขาจับสลากได้อ่ะมีบ้านเขาคิดการหน่อยรถขี่อ่ะ อ๋อ เอาไป ไปดาว อย่ามาแม่นในผง ไปดาวได้อ่ะกันดอยดาวดาวดอยอ่ะ อ๋องานกาชาตินี่ไม่ได้หรอพวกเรา กาชาติอะไรกันในกิจการ3 ปีการ5 การแล้วเหรอ พี่พรว่าบ้านพี่พรว่ะเอาวันที่ 1ได้เครื่องซักผ้า2 อันว่ะ แล้วกันมี2 เครื่องกันพัดทั้ง2เลยกัน เปิดเช็คเครื่องซักผ้า2 เครื่องนะข้างในว่าว่ะโอ้ไอ้มาแจกขั้นละเบื่อมีหลายสีนะว่ะ อยู่ได้อ่ะ เอากันงอมไปพอโอ้ไปกะละมังซักเสื้อ ตู้เย็นอยู่ได้ ตู้เย็นเครื่องที่ ประมาณหิ้วไปหิ้วมาอยู่เนาะ จานสมัครซื้อหรอไอ้ตู้เย็นอ่ะตู้เย็นเครื่องที่อ่ะ เพื่อนว่า แกมาเล่น เพื่อนแค่ว่าตู้เย็นขึ้นที่ ครับ ว่าอันตู้เย็นมือถือ อ๋อ ตู้เย็นมือถืออัน เอาจ้างว่าล่ะ ที่อันทีวีภาพนะเพื่อนเขาพัดลมมือถือ นี่ไหนภาพนะอ๋อ นั่นนะพัดลมมือถือ ก่อนมันออกไม่เอาหรอแจกวีอ่ะนะแจกวีนั่งไปวัดอ่ะนั่งฟังเทศฟังธรรมกับวีแจกเราออกกันอ่ะด่าวีมันมีด้ามเหรอด้ามมันยาวแหละวีมันมนนั่นแหละถ้าพระเจ้าไอ้2 อันคนโดนนะ เด็ดตัวพักวีคนเดียวตัวมีเท่ารวมมันก่อน อันนี้ชื่อว่าอะไรก็วีตัวหรอ คนตายเข้ากับวีด้วยล่ะนี่ของเฮาละตู้ โอ้ยล่ำเรือแหละโอ้ยหลายอย่างนะหรอวีตัวตาคนตาวีนั่งตะบนวีอ่ะฉันสถานะระบบวีอ่ะ เปิดหน้าต่างโลโก้นะวัดก่อนนะมันจะมีนี่เหรอมันจะมีมุ้งหลงเหรอก็หน้าต่างไม้ก็แรกอย่างไรอ่ะก็ เที่ยงคืนแล้วเนาะ อ่ะเที่ยงคืนละป่ะปีบ้านไหนบ้านมันจ่ายปีบ้านละครับนิมนต์ครับผม สุขกามานิภูตานิโยทันเทนะนะหิสติอัตโนสุเมสาโนเปจะโสละพะเตสุขังสัตว์ทั้งหลายย่อมต้องการความสุขผู้ใดแสวงหาสุขเพื่อตนไม่เบียดเบียนเขาด้วยอาชญา ครับ ผู้นั้นย่อมไปแล้วย่อมได้สุข
ค่ำคืนนี้ก็กราบนมัสการและเจริญพรไหว้พระสวดม สาน ต์ ธุสาธุสาธุครับ จ้ะ สำหรับค่ำคืนนี้ขอบคุณคุณผู้ฟัง ทุกเสียงทุกสายที่ฟังกันจนจบรายการนะเจ้า ขอบคุณพี่พรขอบคุณได้หนุ่ยเจ้า ครับผม ขอบคุณพี่ศรีขอบคุณพระอาจารย์เรารักขอบคุณพระอาจารย์สมัครด้วยนะเจ้าที่รับโทรศัพท์แล้วก็เปิดเพลง ขอบคุณผู้อำนวยการสถานีเจ้าพระครูสมุวิศวัตวรกิจโจที่เมตตาเวลากับธรรมะคลายเครียดมาโดยตลอดนะเจ้าสำหรับพระเจ้าพิสมัยสุริโยดรเจ้า แล้วเราจะมาพบปะกันใหม่เสาร์อาทิตย์หน้าเจ้า3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนสำหรับวันนี้ทีมงานทุกคนต้องลาคุณผู้ฟังไปเพียงแต่อีกก่อนสวัสดีเจ้า ดีครับผม เจ้า ขณะนี้ท่านกำลังฟัง
สถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
บัดนี้
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์
นี้